ต้นอูดูโอ Power by Tross Midas Window Film สวัสดีครับ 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 เป็นอูดูโอนะครับวันนี้เรามาทำอะไรพี่ วันนี้มีคนหลวมตัว ในที่สุดหลังจากการบากบั่นทำคอนเทนต์อย่างยาวนานของเรา Porsche Thailand AS ก็หลวมตัว เอาคาเยนใหม่มาให้เราเทส มาให้รีวิว แต่ถ้าเราจะรีวิวรถใหม่คันเดียวมัน แม่งไม่สนุก ไม่หนุก เพราะว่าจริงๆ ไม่ใช่แนว คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับคาเยนเราเนี่ยจริงๆเหมือนคนชอบที่เป็นออฟโรด อ่า แต่วันนี้เรามาดูก่อนว่าแต่ละรุ่นจากรุ่นแรก ซึ่งเป็นรถคุณอู๋เนี่ยจนไปถึงรุ่นสุดท้ายมันต่างกันไง ล่าสุดรุ่นล่าสุด ซึ่ง รุ่น จ ล่าสุด ริง ๆ แล้วที่บ้านอยากได้มาก ใช่ไหม แต่กำลังคิดว่าจะต้องขายลูกสักคนหนึ่งไปซื้อ พูดเล่นไม่ขนาด รุ่ นั้น น สี่ ครับ หนึ่งขายได้ยังเหลือทั้งสาม เหลือทั้งสามคือเรื่องของเรื่องนี่ที่มันอันตรายคือรถมันพร้อมไง ใช่ คือเขามีรถให้เลยวันนี้ เออ ไปเลือกจิ้มถ้าเกิดไม่เอาสีที่มิตรสมาหลา ฮะ สีชมพูนี่ เหรอ มีเลย ได้เลยเหรอ มีเลย รุ่นใหม่อะนะ นี่เลย อ้าว เดี๋ยวคันนี้ว่าชิบหายพูดไปเมียรู้กูสวยป่ะเนี่ยไม่มั้งไม่หรอกไม่ได้อยู่ โอเค อ่า อ้าวก็คือเดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยตั้งแต่รุ่นแรก ซึ่งอันนี้ก็คือที่เรารู้อยู่แล้วคือ 955 ก็คือ Mark 1 มาร์กวัน จุดหนึ่ง จุดหนึ่งปอร์เช่นี่เป็นยี่ห้อสปอร์ตคาร์แรก ๆ ไม่นับ Lambo ที่ทำไอ้ Lambo มาคันเดียวนะ ถูก ที่ทำ SUV เออ ขับเคลื่อน4ล้อยกสูงเข้าป่าได้จริง ใช่ เป็น Urban Warrior จริง ใช่ ๆ Porsche คนแรก Porsche คนร แล้วก็เป็นรุ่นที่พร้อมๆกับ 996 แล้วก็ Boxer เป็นรุ่นที่เซฟ Porsche ก็คือเป็น Sport SUV รุ่นแร จริ ก ง ที่มีระบบการขับเคลื่อนที่เป็นสปอร์ตทั้งหมด ใช่ป่ะ มี PSM ปรับโชคแข็งอ่อนยกขึ้นยกลงได้ คือ สามารถจะเป็นสปอร์ตโหมดได้ อยู่บนถนนเนี่ยมันคือ 911 ดีๆ นี่แหละ ใช่ แต่บทจะลุยเราก็อย่างที่เราเห็นในวิดีโอก่อนๆพวกเราก็คือว่า ทำลุย เข้าป่า ได้ใช่ ปีนเขาข้ามประเทศลุยน้ำ ใช่ ถ้าอย่างนั้นน่ะเราลองมาเทียบดูก่อนระหว่าง 955.1 อ่า 957 ก็คือ 95.2 แหละ 955 957 ก่อน อ่า อ่ะ คันนี้เป็นรถผมเป็นเทอร์โบ เป็น 95 เทอร์โบ ก็ เทอร์โบก็จะ full option หน่อยฮะ ฟูลออปชั่นหน่อย ไฟ ไฟเฟยมี อืม โป่งคิ้วนู่นนี่นั่น อืม แต่ไอ้บูบาติดไฟนี่ออปชั่นนะ ม คือออปชั่นออปชั่น option คือเทอร์โบเนี่ย อู่ vintage option เทอร์โบก็จะเป็นรุ่น full option ที่สุด เป็นน่าจะ option น่าจะเต็มที่สุดแล้ว ตอนซื้อที่แทบจะไม่ต้องกด option อะไรแล้วถูกป น่าจะเป็น SUV คันแรกของโลก เออ ที่แม่งแรงม้าขนาดนี้400 กว่าม้า ใช่ บ้าบอมากอ่ะ ก็บอกก่อนว่า 95 มันก็จะมี V6 V8 แล้วก็เทอร์ Turbo เป็น basically 3 อันอ่ะ 3เครื่อง คาเยน S คาเยนเทอร์โบ ใช่ คาเยนเทอร์โบ ใช่ S อันนี้ของคุณนี่คือ เทอร์โบโมเป็น S เทอร์โบนี่แหละนะ450 ม้า เออ แต่คันนี้500 สุดยอดมาก อันนี้คือ 95.2 หรือ 957 ก็มีเครื่องก็จะมี V6 S ดีเซลเทอร์โบ ยังไม่มีไฮบริดอันนี้ยังไม่มีไฮบริด ซึ่ง V6 ของจุด2กับจุด1เนี่ย อืม ก็คนละซีซีนะ อันนี้มากกว่า ใช่ 200 ซีซี อ่า V8 ก็มากกว่า 200 ซีซี คือเครื่องก็จะใหญ่ขึ้น เครื่องจะใหญ่ขึ้น นะฮะ เครื่องจะใหญ่ขึ้น ไฟก็จะต่างกัน ครับ อันนี้ไฟจุด2 ก็จะดูเซ็กซี่กว่า ใช่ กระจังหน้าก็จะเริ่มเป็นซิกเนเจอร์ละ คือกระจังหน้าอันเนี้ยไอ้กริลตัวเนี้ยถ้าสังเกตดีๆทุกรุ่นนะ เดี๋ยวเราไล่ดูไปเนี่ยมันเป็นซิกเนเจอร์ของคาเยน ใช่ ที่มันจะต้องเป็นแบบเป็นกริลเป็นเหลี่ยมๆอะ อ่า เป็นเหมือนก้อนสี่เหลี่ยม3ก้อนเนี่ยไปจนถึงรุ่นใหม่สุดเลย คือผมว่าเจนแรกเนี่ยมันเอจจิ้งเวลนะ คือมันยิ่งเก่าแล้วมันยิ่งสวย มันคาแรคเตอร์มันชัดเจนมีความแบบบึกบึนอะไรอย่างเงี้ย คือคันเนี้ยเจน1เนี่ยมันประมาณ 2004-2005 เออ เจน2นี่ 2007 ใช่ปะ ใช่ เป็ด7 2008 ของมัน11มั้ง รถพี่ปีอะไรอ่ะ เรียกปริ้นมาเลยดีกว่าให้เรียกเจ้าของมาเลยดีกว่า พี่มา เอามาแล้วนี่ พูดหน่อยดิ ยังไงฮะไหนคุณลองเล่ารถคุณให้ฟังหน่ พี่ อย ปีอะไรครับ คันนี้ 2008 ครับ 2008 มีแค่ 2007 ปลายปี 2008 และ 2009 หมด อ๋อจบที่ ใช่ 2009 แล้วก็ไปรุ่นนู้นเลยครับ เป็นรถคุณเนี่ยคือ 957 หรือ 957 หรือ ครับ หรือเป็น 955.2 อ่ะ เจน 1.2 Gen 1.2 เจน เป็น 1.2 เจนนู้นบอดี้เดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนเฟซลิฟต์ แล้วข้างในอ่ะ
ข้างในเหมือนเดิมไหม ข้างในเหมือนกัน คล้ายๆกันเลยใช่ไหม คล้ายกันเลยใช่อาจจะมีออปชั่นปุ่มๆขึ้นมาเพิ่มหน่อยนึง ซันลูป สลูปมีมูลลูป ซันลูปซันลูป ยาว เขาจะเป็นแบบฟูลซันลูป ใช่ ยาวเป็นกระจกทั้งอัน รุ่นเนี้ยใน ซึ่ง บ้า จุ น ดหนึ่ เรา งไม่มี รุ่นเนี้ยบ้านเราจะหายาก หายาก เพระว่คือเหมือนคนที่ซื้อจุดหนึ่งไปแล้วอ่ะมันดีมากพอจุดสองมาก็ยังไม่อยากเปลี่ยน มันแพงด้วยแหละ ตังค์หมดแล้ว ตั้งหมดแล้ว ตั ก็ งค์ เลย หม ไม่ ดแล้ว เปลี่ยนก็เลยยังใช้อยู่รุ่นนี้ก็เลยจะหายาก อะไรที่เป็นจุดสองแม่งจะหายากหมด ใช่ใช่ นะฮะแล้วก็นี่แหละ ผมว่ามันก็คล้ายๆกันแต่ว่ารุ่นเนี้ยไฟมันจะดุกว่านะไฟจะสวยกว่า มันก็ยังขับบนถนนดีเหมือน ใช่ รถสปอร์ต ใช่ เป็นคาแรคเตอร์ของ ชอบมาก คาเยนที่แบบ ชอบมาก ชอบไหม ชอบ ขับแล้วรู้สึกเป็นไงถ้าเทียบกับหรือว่าคุณก็ขับ911ขับอะไรมา ก็มันนิ่ม อืม สบายกว่าเยอะ อืม แล้วก็มันคือ daily use อะ อืม ถึงแม้อายุมันจะเยอะแล้ว แต่มันก็ยังใช้ได้แบบทุก ทุก วั วัน น รถผม ไปัญหาเลย รถผมก็ย่างกับเมียใช้ทุกวัน โอเค ม ใช่ แล้วเอาไปแคมปิ้งด้วยอะไรด้วยมันสุดยอดแล้ว อ๋อใช่ใช่พับเบาะหลังมานอนได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ โอเคโอเค คันนี้ผมได้มาปีนึงแล้ว เหรอ ตอนนี้ เฮ้ยปีแล้วเหรอ ปีทวนแล้ว โอ้ ปีทวน มี ปีทวน เมนเทนเนนต์เป็นไงบ้าง maintenance ก็มีทั่วไป อืม อะไรนะ level ที่มันแตกกันทุกคัน อ๋อ นะ ไอ เปลี่ยนเป็นหล็ก ตัว เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ความสูงล้อ ไอเซนเซอร์ เขาก็ต้องเปลี่ยนกันทุกคัน อ่า ส่วนใหญ่ ก็ ครับ ไม่ได้แพง อืม ดูแลง่าย ดีฮะ ใช่ครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จุด 1 มาจุด 2 ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คันนี้ Porsche พัฒนา V6 คันนี้ V6 V6 3.6 อ่า คันนู้นถ้าเป็นธรรมดาจะ 3.2 ใช่และใหญ่ขึ้น 400 ซีซีขอโทษ 400 ซึ่ง cc มันเป็นการแก้ปัญหานะ เพราะ Touareg ที่ผมมีอ่ะ มันเป็น V6 มันวิ่งไม่ออกเลยพี่ V6 จุดหนึ่งนี่แม่งวิ่งไม่ออก ใช่ หนื่ เขา อย เขาจะบอกว่ารุ่นเนี้ยถ้าเป็น V6 รุ่นนี้จะไม่อืดเท่า V6 จุดหนึ่ง คือ รุ่นนี้เนี่ย จุดหนึ่งนี่แม่งคลิกดาวน์ตลอดอ่ะ รุ่นนี้เนี่ยมันมีปุ่มสปอร์ต อ๋อเหรอ กดปุ๊บคนละคัน อ๋อมี PSM มี ใช่ไหม PSM แล้วก็โชคแข็ง กดโชคเชิกทุกอย่างเปลี่ยนเองหมด ก็คือกดสปอร์ตปุ๊บมันเปลี่ยนไปอีกคันหนึงเลยอะ อ่า โอ้โหสนุกมากวู้รอบอะไรมาหมดเลย รุ่นหนึ่งเรามันอยู่ที่เท้าขวา รุ่นหนึ่งยังไม่ค่อยมี อยู่ที่เท้าขวา แต่มีปุ่มโชคมีปุ่มโชคแข็งอ่อนมีแต่ว่ามันไม่ได้แบบปรับทั้งหมด อันนี้มันเป็น อันนี้กดปุ่มเดีย PSM ว มี PSM จุดหนึ่งไม่มี คืออันเนี้ยมันก็จะทำตามความต้องการของลูกค้าแหละ ครับ คือสไตล์ Porsche ก็อัดแอปตามลูกค้า คือลูกค้าใช้ออนโรดเยอะกว่า ก็เติมฟังก์ชันออนโรดเพิ่ม ใช่ อ่า ขอบคุณมากครับคุณปิ้น สกมากครับ ขอบคุณ ข มา อก บคุณ ค ครับ รับ มาสู่เจนที่2เจน2นะครับก็คือหลังจากที่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ยนะประมาณเกือบ10 ปีก็ออกเจน 2 มาคือ 958 2011ใช่ป่ะ 10 11 2009 2010 2011 นะฮะอันนี้ก็คือมันก็คือเริ่มที่จะดูเป็นลักชัวรี่มากขึ้นไหมถ้าเทียบกัน มันก็จะหนึ่งก็จะแอโร่มากขึ้น อืม แล้วก็ลักชัวรี่มากขึ้น อืม ฟังก์ชันออฟโรดแบบจัดๆอะน้อยลง รุ่นนี้มันมีไฮบริดหรือยัง ก็จะออนโรดมากขึ้น มีไฮบริดแล้ว มีไฮบริดแล้ว ก็คือเพิ่ม drive train ขึ้นมา1อันก็คือเป็นไฮบริด มีดีเซล ธรรมดา มีดีเซล เทอร์โบดีเซลไฮบริด จุดหนึ่งอ่ะจุดหนึ่ง995 ไม่มีดีเซล คันนี้ก็เป็นดีเซล คันนี้ดีเซล ใช่ ต้อง คันนี้ดีเซล ต้องเจน2ถึงจะเริ่มมี ใช่ ดีเซล นะครับก็จะเห็นว่ารูปลักษณ์มันเริ่มมนขึ้นจริงๆ ก็ส่วนตัวผมว่ามองว่ามันพยายามจะลักชัวรี่มากขึ้น มี มอง รถ ผ่านๆนี่ คว เหมือนไอเนี่ยพานาเมล่า เริ่มมีความเป็นลักชัวรี่มากขึ้น แล้วก็จะบอกว่าไอ้ความออฟโรดฟังก์ชันออฟโรดอาจจะน้อยลง แต่ก็ยังค่อนข้างที่จะ capable อยู่ ก็ยังเอาไปออฟโรดได้บ้าง แต่ว่าคิดว่าหลังจากที่ทำเจน 1ออกมาแล้วคนคงไม่ค่อยเอาไปออฟโรดเท่าไหร่ก็ลดลงไป เรื่อย ลง ๆลงไปเรื่อย โอเค ก็เอ๊ะ ๆ รู้สึกรุ่นนี้ อัใคเย รุ่นนี้ไม่มี full time 4 wheel ป่ะ มี ไม่หมายถึงว่าไม่มีโลโทษไม่มีเกโล มี มีเกโล มีเกียร์โลแต่ไม่มีโลเคส อ๋อมีระบบครับจริงๆมีระบบ 4 wheel drive ทุกอย่างเหมือนคันนั้นแต่ไม่มี separate case ไหนลองเจ้าของมาคุยกันหน่อยดิคุณเบียร์นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ คันนี้ดีเซล ดีเซลครับ 3,000 เทอร์โบดีเซลครับ เราประกบเขาก่อนเผื่อเสียงไม่ดัง 3,000 เทอร์โบดีเซล ครับผม ขับได้เคยเทียบกับรถเบนซินไหมเคยไปขับคนอื่นรถเบนซินไหม ยังไม่ได้เคย ยังไม่ ครับ เคย ผมเคยใช้แต่ดีเซลตัวนี้ก็
สำหรับผมว่าก็ประหยัดน้ำมันดีนะครับก็ประมาณ 10 กิโลลิตรขับในเมือง โอ้ อ่า เนี่ยเยอะกว่าเราเยอะเลย ก็ยังโอเค เราประมาณสัก4 โลลิตรได้ ในบ้านผมคันเดียวที่จะเท่านี้ก็น่าจะเป็นรถตู้อ่ะ ที่เหลือคือไม่เคยเห็นเลข 2 หลักเลย ของพี่นี่น่าจะ4 โลลิตรได้อะ บ้า เอสอะ 4.5 น่ะ เออครับก็อั อั น น นี้ นี้สวยก่อนคันนี้จริงๆผมไม่ได้ใช้ประจำวัน เออ รถพี่สาวใช้เป็นหลัก อ๋อ แต่คือที่บ้านชอบแต่งรถ อ่า แล้วก็เลยพี่สาวเขาเลย เอาไปใส่ล้อนิดนึง อ่า ครับผม ก็โอเค จริงรุ่นนี้ก็ทำออฟโรดสวยนะ ยังไม่ค่อยมีคนทำแต่ว่าอันนี้น่าจะเล็งๆไว้เหมือนกันว่ามันน่าจะมาแต่งแล้วสวย เครื่องดีเซลเรื่องเสียงมีแบบดังลำคาญไหมครับ หรือว่าเฉ ถ้าใน ย ห้องโดยสารคือ ไม่รู้ เฉยๆครับ ไม่รู้ ไม่ใช่เหมือนดีเซลแบบรถทั่วไปคือข้างในเสียงเงียบเสียงนุ่มปกติเลยครับผม อืม ๆปอร์ ก็ เช่ จะ เนาะ ใช่ ครับ ไม่อาจจะน่าจะเบากว่ารถกระบะอะไรอย่างเงี้ย มันแน่อยู่แล้ว เอา แหละ เยอะ พี่ เพ ก็ ราะว่า พูด เพ ไป ราะว่ารถเราอ่ะมันเงียบมากอยู่แล้ว โดยพื้นฐานตั้งแต่รุ่นแรกแล้วอ่ะมันแบบมันมีความเงียบแบบเงียบอยู่แล้วเสียงถนนก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ใส่ยางออฟโรดซะ ก็ยังดีไม่แบบไม่ฮือไงเออ ไม่ถึงไม่แย่ไม่แย่ ครับแล้วไฟเฟยมันก็ดูทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ย เป็นโปรเจค ก็ เตอร์ เริ่มแบบใช่ ซีนอนโปรเจคเตอร์ชุดนี้ โอเค ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ ใช่เริ่มมีเดย์ไทม์ป่ะเดย์ไทม์ เดทาม นะฮะ ก็ยังจะเป็นคงลักษณะ ใช่ กระจังอยู่ สาม สามกริลอยู่ ถูกต้อง 3 นะครับ ครับ ไล่ เค ไปเคดิเมนชันเหมือนจะใหญ่ขึ้นนิดนึงไหมหรือเท่ากัน น่าจะใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ มันยาวกว่าหน่อยเองนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียก complete change จากไอ้ อ่า 955มันเป็นแบบมันเป็นใหม่เลย นิวชัสซีเลย ใช่อันนี้ก็เริ่มแชร์แพลตฟอร์มเดียวกันกับพวกเอาดีมากขึ้น แล้วเราก็ จุด หลัจากนั้น 2 เนี่ยมันก็จะมาจุด 2 ซึ่งอันเนี้ยความต่างอันนี้ก็หายากมาก คือไม่อยากจะบอกนะครับว่า เจอน้อง คือจุด2เนี่ยมันมีน้อยอยู่แล้วทุกรุ่น เออ แล้วยังหาจุด2ดีเซลมาได้ด้วยกับจุด เออ 1ดีเซล ซึ่งบอกเลยคาเยนรุ่นนี้ส่วนใหญ่มาไฮบริด ใช่ ดีเซลนี่หายากมาก ใช่ แย่งกันแบบเจอนี่แบบ อันเนี้ยคืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่ว่าดีเซลมันมี 2 แบบมันมีฝาขาวกับฝาดำอะไรสักอย่างหนึ่ง รุ่นใหม่รุ่นเก่าอะ รุ่นใหม่รุ่นเก่า อ่า โอเค อ่า อันนี้ก็คือจากอันนี้มาอันนี้ก็ไฟก็จะเริ่มนะดูหวือหวาขึ้นนะ นิดนึง มีทรงดีไซน์แต่ว่า อ่า เชฟยังเหมือนเดิมเดย์ไลท์อะไรทุกอย่างมันก็ดูสลีกขึ้นไปตามเป็นสไตล์ไมเนอร์เชง ก็ยัง3กริลอยู่เหมือนเดิม ใช่ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีเป็นสกู๊ป ใช่ ดึงลมมากขึ้นเพื่อ ใช่ เหมือนกับแบบเวลาขับไฮสปีด ใช่ เราก็มีเจ้าของมาเหมือนกันนะ เชิญเจ้าของ เจอ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้อง สวัสดีครับ แนะนำตัวเองน้องพีท น้องพีทครับ พีทครับ ใช้คันนี้มานานยังครับ เออ อันนี้ใช้มา 5-6 ปีแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเหรอ นี่ใช้ไปกี่โลละ 80,000แล้ว เหรอ ตั้งแต่ตอนนั้นซื้อมากี่โล ตอนนั้นซื้อมาจากที่โต้งอ่ะประมาณ 20,000 กว่า โอ้โหอันนี้ใช้จริ อัน ง นี้ ใช้ ใช้ จริง เยอะเพราะว่าแบบใช้ทำงานแบบไม่ได้ยูสเลย อ๋อเหรอฮะ ดีไหมโอเคไหม นี่ครับผมแบบประหยัดมาก เออ คือแบบเดินทางนี่สบายมาก ซ่อมเยอะไหม ซ่อมไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าอันนี้มันแบบเอด้วยก็ อ๋อ ก็เหมือนกับว่าเขาก็แมนเทนแนนซ์ดี อ๋อแล้วนี่ก็คือเวลาเซอร์วิสจะเข้า AS อย่างเดียว โหคันนี้นี่น่าติดตามนะ น่าติดตาม เขาเบื่อเมื่อไหร่อะ ดีเซลเราหายากนะ ใช่ดีเซลหายไม่ต้องดีเซลจุด 2 ก็หายาก พี่หาอยู่ตั้งนานบอกอ้าวมีน้องพี่อยู่ในกลุ่มนี่หว่า โอ้โห โชคดีมากเพราะคันนี้เดิมๆเลยเนาะไม่ได้ทำอะไรเลย ครับ ล้อเดิม แบบว่าน่าจะเปลี่ยนแม็กแต่แบบ ฮะ คิดไปแล้วเดิมๆแล้วกัน ใช่น่าจะขับสบายกว่าด้วยอันนี้มาขอบเลยขอบ 18อืมอันนี้สีน้ำเงินเหรอ สีน้ำเงินฮะ สวยครับ ก็ พี่คิดว่าจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ไหม ก็อยากอยู่เห็นสวยมาก เป็นรุ่นใหม่แล้วคัน เวลาจะเปลี่ยนคิดถึงพวกพี่ด้วยนะ อย่าลืมผ่านทางพี่ อ ไป ย่าลื ก่ ม อน ผ่านทางนี้ไปก่อน ใจนี้ก่อนด้วย ไม่เพราะว่าพี่อะเห็นมาทำออฟโหลดรุ่นเนี้ยเขาเริ่มเอามาทำกันแล้วมันสวยดี ใช่เอามาแต่งสวยเหมือนกัน เพราะว่ามันเริ่มมีความบนความอะไร แล้วมันจะแบบแต่ว่ามันจะไม่ดูดิบๆเท่าไอ้รุ่นแรกไงเพราะมันเริ่มแบบดูแบบ อวกาศหน่อย มันเครื่องมันเท่ากันไหมดีเซล3,000เทอร์โบเหมือนกัน 3,000 เทอร์โบก็โอเคอั แต่ ตรา เงี กาย ร บแบบไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลย หา ชอบ ดีโอเค รถดีเซลแบบยุโรปอ่ะ เออ ดีเซลแบบยุโรป 5นะยูโร5
รุ่นนี้น่าจะยัง อันเนี้ยเป็นสุดท้ายแล้วที่มีดีเซล นี่คือถ้าคุณอยากได้ดีเซลอ่ะก็ต้องเป็น 958.2 เป็นตัวสุดท้ายที่มี ตัวสุด เซล ท้ายแล้วที่มีดีเซล ใช่ ใช่ มีไฮบริดเอสธรรมดาเทอร์โบแล้วก็ดีเซล อันเนี้ยคือรุ่นเนี้ยรุ่น2เนี่ยคือรุ่นที่แบบในแง่ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟังรุ่นอ่ะเยอะที่สุดละ ใช่ คือรุ่น1ไม่มีดีเซล ใช่ รุ่น1ไม่มีไฮบริด จุดสองมีดีเซล จุดสองมีดีเซล แต่ว่าอันเนี้ยมีทั้งดีเซลทั้งไฮบริด ใช่ มีทุกอย่างอะ เท่าปัจจุบันอ่ะ อ่า พี่ ฮะ คันนี้รถพี่ตี เอานี่ไปทำอะไรมาเนี่ย โอ้ยนี่ เชื่อไหมพี่ตีต้องบอกว่า รีบ ว่า รีบ พี่ เฮ้ย มอ เดี๋ย ส วกันนะ ขอโทษนะ นี่ลายใหม่ๆโอ้โห เมื่อกี้น่าจะอันเนี้ยน่าจะแถวๆเนี้ย โอเค เราก็มาถึงรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ E3 รุ่นปัจ ก็ จุ คื บั อน Generation 3เขาเรียก E3 E3.1 E3.2 โอ้ อันนี้คือรุ่นก็รุ่นนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ใช่รุ่น ก่อน Minor Change ก่อน Minor Change ครับ ก็ยังจะคงเอกลักษณ์ของคาเยนอยู่คือกระจัง 3 อัน อ่ะ นะมาที่ไหนก็รู้ว่าคาเยน คือผมว่าพอมาอันเนี้ยรุ่นเนี้ยมันซูเปอร์ไฮเทคละทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยคือมันจัมป์เจเนอเรชันมาก คันเนี้ย ใหม่มาก ไปลาวกับเรามา ใช่ ไปลงน้ำตกขึ้นเขาอะไรมา แบบนี้เลยครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วไปเลย คือใส่ยางออเทรนแล้วไปเลย ตอนนั้นพี่ตีรับเป็นสี เทา อ่า เป็นเครยอน ใช่ แล้วก็ไปหลอกพี่เหรียญว่าไม่ต้องเปลี่ยนยางหรอก อ่า เอายางถนนไปก็ได้ แต่ตัวเองเปลี่ยนยาง คือพอมาถึงรุ่นเนี้ยความรู้สึกว่าคือมันเป็นเจนที่มันเปลี่ยนเยอะมากละมัน สบายอะ completely new มัน คือตอนเห็นนะ สบายมาก พี่รู้สึกว่าแบบออฟโรดจะไหวเหรอวะ พอเห็นรถเขาไปได้เรื่อยเลยนะ แบบ แล้ว กุ้งกังกุ้งกัง คัน เขาไป นี้ของเขาคันนี้เป็นคูเป้ด้วย เป็นคูป เป็นคูป ข้างหลังก็จะสลีกกว่า จะลาด ก็บอดี้ไลน์เนี่ยจะมีความ นะฮะ เป็นสปอร์ตมาก อันนี้ E3 มาเป็นครั้งแรกที่คาเยนออกบอดี้มา 2 แบบ ๆอืม แบบธรรมดากับแบบคูเป้ อ๋อโอเค ถ้าเดี๋ยวลองไปดูของ รถใหม่ คันใหม่อันนั้นเอาเป็นแบบ ชั ธ ด รรม เจน ดามาเพื่อจะได้เห็นชัดเจนแต่ว่ารุ่นใหม่ก็มีธรรมดาและมีคูเป้เหมือนกัน แล้วคูเป้อีกคันหนึ่งที่เขาให้มาพี่เอากลับบ้านไปแล้วเหรอ อย่างเอาไปหลบไว้เดี๋ยวให้ดู อ๋อ งั้นเราก็มาคุยกับเจ้าของหน่อยดิ พี่ตีครับมาดูรถพี่ก่อนอย่าเพิ่งไปดูคันใหม่ คุณใจเย็นๆครับคุณใจ อา เย็ ร น มณ์ ๆ เสีย ครับ พี่คำถามแรกเลยนะ คุณใจเย็นๆ อาร ครั ม บ ณ์เสีย คนเดี๋ยว รถใหม่แล้ว คน ผม คน อารมณ์เสีย คนอื่นเนี่ยผมถามว่ารถขับเป็นยังไงสวยยังไงผมถามพี่คำเดียวเลย ไปขูดอะไรมาวะพี่ นี่เดี๋ยวนะ คนรถเมื่อวานนี้ อ๋อ เมื่อกี้นี้ขับมากระจกแตก เอ้าทำไมอ่ะ หิน เฮ้ยเชี่ย ทำไมอ่ะ โหนี่ลงตรงนี้พอดีเลยหวา โชคดีมากเนี่ยเข้ามาถ่ายทำรายการให้น้องๆเนี่ย โอ้ สุดยอดว่าเดินขึ้นรถใหม่แล้วยิ่งอารมณ์เสียเลย อารมณ์เสียเลยเหรอพี่ ลงเสียเลย คันนี้ ได้มานี่มันดูไฮเทคมากแล้วนะ ใช่ใช่ คือมันดูเป็นแบบโอ้ คื โห อ เป็นเจนใหม่แล้วอะ เดี๋ยวเราจะไล่ถ่ายภายในแต่ละคันไปว่ามันเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเราจะรู้เลยว่า จากพวกเนี้ยจากเจน1กับเจน2มาเจน3นี่มันแบบอื้อหือมัน อวกาศอ่ะ อวกาศมาก แต่พอไปจุด 2 ก็ไปขึ้นไปอีก คือคันนี้เป็น e hybrid ด้วย อันนี้ปลั๊กอินมาฮะปลั๊กที่ไหนฮะ พี่รู้ป่ะเมื่อกี้ตอนผมขับไอ้คันใหม่มาผมกดสตาร์ทใช่ไหมแม่งเงียบกริบเลย ผมก็กูทำอะไรผิดวะไหนกดไปดิอ้าวแม่งดับเว้ยกดดิ ไฟติดหมด ใช่ ลองใส่เกียร์ดูโอ้มันเป็นแบบdrive ไฟฟ้านี่ออกจากบ้านเมียไม่รู้ อันนี้เรา กิ๊บ อันนี้ e hybrid ไฟฟ้าได้กี่กิโล ได้คันนี้ได้แค่50 โล
ตั้ง50 โล คือจริงๆเขาบอกว่ามัน 60นะมันดีแคลร์ใน60 เออ ระยะอัพเท่าไหร่ครับ อ่า ไม่ถึงแต่ว่าโอเคคือค่อยๆขับแบบ เหมือนรถติดอะรถติด 90อะไรเงี้ยไม่รถติดก็ไม่ถึง อ๋อเหรอ แล้วก็ขับได้ประมาณ80-90 ไม่เกินนะ อืม ก็ได้ 50 กว่าโลแต่จริงๆก็ประหยัดมากนะ ถ้าวิ่งในเมืองวิ่งอะไรอยู่ใกล้ๆอ่ะดีเลยแล้วแถมโฆษณาก็เมื่อกี้เล่าไปลาว สมรรถนะมันใช้ได้จริงๆนะ เคยไปอัพโหลดจริง เคยนึกว่าทำออกมาเพื่อขับหล่อๆบนถนน แต่พอมันไปแล้วมันไปได้จริงเว้ยมันไปได้จริงแบบว่าขับแบบง่ายๆอ่ะ ก็ไปปล่อยให้ระบบมันทำงานไป ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยคือ อ่ะ มันจะ ผม ดิ้นมันจะปริ้นมันจะ ผมถามพี่ตีบอกพี่กดโหมดแล้วกูกดออโต้ เล่นง่าย ไอ้เนี่ยมันมีโหมดไม่ใช่เหรอ มันมีให้เล่นทุกอันแล้วแต่ละอันมันแตกต่างเลยจริง ๆ คือไม่เคยใช้มันนะเพราะวันที่เราไปวันนั้นมันมีทั้งมัดมีทั้งกราเวล แล้วมันมีทั้งร็อกที่มันดูเป็นหินก้อนโตๆ หญ้าเยอะลื่นๆมีครบ พอเปลี่ยนกฎแล้วแม่งเปลี่ยนความรู้สึกการขับเลยคือไม่ได้นึกเลยนะว่าระบบที่คือปกติเราจะขับแต่บนถนน เราไม่เคยใช้อ่ะ ไม่ได้นึกว่าเฮ้ยพอใช้แล้วมันต่างเว้ยแล้วขับก็เหยียบคันเร่งไปก็รู้เลยว่ามันต่าง เพราะว่าวันนั้นที่เราไปมันก็มีทั้งโคลนทั้ง มี หิน ครบอะ ทั้งกรวด วัน มีทุกอย่าง ไม่พี่แล้วมันไม่ใช่แบบใช้แบบในเทสแทร็กที่แบบมาทำให้ดูว่ายก4ขาดูนะ ใช่ คือเราขับไปเป็นชั่วโมงนะ ชี วัน วิต นั้น จริงชีวิตจริง ขึ้นเขาลงเขากันเป็นชั่วโมง คือ ชั่วโม เรา ง เจอชีวิตจริงตั้งแต่ เออ คือต้องบอกว่าตั้งแต่ซื้อรถ4 wheelมาเพื่อเอาไปลองจริง เออ ๆ ในทุกสมรรถนะที่เขาให้มา ในวันนั้น ที่ให้มาในวันนั้นน่ะเราลองได้หมดเลยแล้วแม่งใช้ได้จริงเว้ย มันอยู่ในป่าเลยนะ มันติดแล้วติดเลยนะ ไม่ได้แบบว่าจะมีคนมาช่วยใช่ไม่ได้ติด โคนลื่นๆ จริง ๆ มันมีทริคหรือเปล่าพี่เวลาเข้าป่าติดแล้วติดเลยเนี่ย เออ อย่าอยู่คันสุดท้าย อ๋อเหรอ มันจะได้ล็อกอีกคันหนึ่งไว้ก่อนเป็นเพื่อน คือยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้อย่าเป็นคนสุดท้ายมึงโดนแน่ หลงเลย หลงแล้วหลงเลยมึงโดนแน่ เพราะว่าไม่มีอะไรใน GPS สัญญาณไม่มีหาไม่เจอ อันนี้ก็คือคุณตีก็แฮปปี้ดีตั้งแต่ซื้อมามีความสุขได้ขับได้ใช้ ครับก็มีไม่ดีก็ช่วงหลังนี่แหละ เจอหินบ้างเจออะไรบ้างนิดหน่อยนะพี่ขำๆ ก็โดนมาทุกคันเนาะแต่มี เรื่องปกติ แปลกๆทุกคัน ๆก็ขับเยอะอะ ใช้งาน เยอะ ใช้งาน ก็รถได้ใช้ก็คือ ใช่ จริงๆแล้วก็สุดท้ายมันก็คือตามวัตถุประสงค์มาแล้วเนาะ ใช่ สุด ใช่ ท้ายถ้าใครได้มีโอกาสมีไฟเย็นแล้วเอาไปใช้ไปลุยเนาะ สนุกเลย แนะนำครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนิดหน่อย ใช่ ถ้าเกิดจะ ถ้าจะเอาให้ดีเนี่ยเอาล้อเพื่อนยางเพื่อน คันนี้ก็รถผมนะครับ รู้แล้วซัดไปแล้วว่าเป็นสีแดง ยัง เห็นแดงๆไม่ได้ โอ้โหคันนี้มัน คันนี้เอากลับบ้านเมียฉลองอ่ะ อัน จุด นี้ก็ พลุ คือเป็น e 3.2 ก็คือ generation 3.2 latest ตัวใหม่เอี่ยมล่าสุดมีคนรีวิวยังเนี่ยคันนี้ เหรอ มีคนรีวิวยัง ไม่รู้แต่รู้ว่าผมเพิ่งเคยเห็น เออ ก็ ก็ไฟหน้าก็ว้าวุ่นอ่ะดูแล้วแบบ หน้า โอ้โห นี่แบบ แม่ง สวยมาก เอเลี่ยนบินลงมาจากดาวไห ก น ริลยังเหมือนเดิมที่คุณหนูบอก3กริล 3กริลเป็นเอกลักษณ์มากๆของคาเยน อันนี้พอจุด2เนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าเมทริก LED อ่า นะฮะแล้วก็ตอนนี้ที่เปลี่ยนเยอะอ่ะคือระบบช่วงล่าง อ๋อเหรอ ใช่ มันจะเป็นคราวนี้ทุกอย่างมันจะออโตเมตหมด อ๋อ PSM แบบ full สเต็ปแบบขึ้นลงแข็งอ่อนแล้วแต่สภาพถนน มีหน้าที่เหยียบคันเร่งกับเบรกอย่างเดียว ใช่ แต่ว่าก็ปรับขึ้นลงแมนนวลได้ อ๋อ มี surround view mirror อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นพวกของเล่นต่างๆเนี่ยมาครบ อันนี้มัน แล้วก็ คือไอ้รุ่นที่แบบเหมือนกล้องหน้ามันอ่านถนนข้างหน้าด้วยใช่ไหม อะไรอ พี่ ย่างนั้น แล้วก็ปรับ ใช่ โหมด ก็ ตาม คือจะมีพวก lane change assist อะไรเงี้ยก็ไอ้พวกของเล่นต่างๆ ในเรื่องระบบ safety เนี่ยมาเต็มอัปเดตทุกอย่าง แล้วก็พี่อะคิดว่าสิ่งที่ต่างเยอะมากๆคือภายใน จะเป็นภายในแบบ Porsche รุ่นใหม่ๆ ที่มันแบบจอแม่งพืดเลยอย่างเงี้ย เต็ม เต็มก็ ผมเห็นแล้ว infotainment ถึงฝั่งคนนั่งเลยเมื่อกี้ ใช่ เมื่อกี้ตอนขับเข้ามา แล้วก็ มันเกาะมากนะพี่ ใช่ แล้วก็ตามสไตล์ Porsche แหละก็แรงกว่านิดหน่อย แต่ว่าที่สำคัญก็คือพวกระบบช่วงล่างที่พัฒนาขึ้นดี แล้วก็สีแดงเหมาะกับมึงมาก พี่มันดีมากนะเมื่อกี้ตอนเข้ามานะผมวนกระจะกลับรถค่ะก็แบบวนก็ลองดูอ่ะ คือวงแคบมากอ่ะแล้วเหยียบคันเร่งส่งแม่งเลย แล้วไง คือกะจะให้มันออกแม่งไม่ออก มันไม่ออกหรอก มัน แม่ง ช่วยแบบ มันแบบแบบเหมือนอยู่บนรางอ่ะ จับให้หมด เพราะว่ารถตีอะพี่เคยขับ มันก็ดีมากอะนะไอ้นี่ก็คือพัฒนาขึ้นไปอีก ไปลองไหม โเคไปลองก็ได้ เ
รื่องติด อ๋อก ระทืบเครื่องติดไง เสียงปรอดเลยอ่ะ ก็กดไปซะ นี่รถนี่มีกล้อง 360 องศาด้วยนะ มีไม่พี่แล้วแต่รถมันหนักนะ ความรู้สึกอะมันนิ่งอะมันสเตเบิลอะ ก็คาเยนอ่ะมันก็ฟีลลิ่งนี้แต่ว่ามันก็ได้ลดความเป็นรถสปอร์ตใน SUV ที่พี่ว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าที่ทำได้ คือจังหวะมันกระชากเมื่อกี้คือจากที่ออกไปเป็นไฟฟ้าแล้วเป็นเครื่องติดแม่งสมูทมากอะ เออ คือเหมือนแบบ แต่เสียงมันเพราะเลยนะ คือแม่งซีมเลสอะเอาคันนี้ออปชั่นท่อสปอร์ต200,000 กว่าบาทเมื่อกี้ดูแล้ว เสียงแม่งปรอดเลยอ่ะอืม สปอร์เช่อะพี่ ใช่ คือควรจะซื้อรถ AS ใช่เพราะว่า แต่ Porsche Thailand เพราะว่า 1 มันมีประกันแล้ว 2 เนี่ยรถมันค่อนข้าง complicated ใช่ sophisticated มาก ๆ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เอาจริง ๆ นะพี่เอาพูดแบบแฟร์ๆนะ อืม อู่นอกก็พอกระซ่อมกันได้ อืม ปัญหาไม่ได้อยู่ตอนนั้น ปัญหาอยู่ตอนขาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ว่าที่สำคัญคือพวกรีคอร์มันส่วนใหญ่มันจะมีแน่ๆ ใช่ คือถ้าเราซื้อรถศูนย์มันมีรีคอร์เขาเรียกเข้าไปเปลี่ยนอะไหล่ฟรีที่เป็นรีคอร์ฟรีแล้วมันก็จะจบ มัน whole value ดีกว่าด้วย อันเนี้ยคือสิ่งที่ควรจะ consider เวลาซื้อรถเหมือนกันก็คือเอ๊ะแต่รถศูนย์มันแพงกว่าหรือเปล่าแต่ว่ามันมีไอ้บริการหลังการขายแล้วก็ใน value ของพวก recall เนี่ยสำคัญก็นะเหมือนแบบเวลา คือ ขายก็ขายง่ายกว่า คือรถเก่าๆอ่ะไม่ค่อยเป็นไรหรอกเพราะมันเก่ามากแล้ว ใช่ แต่ไอ้รถพวกเนี้ยบางทีบางคนขายเนี่ยอย่างเพื่อนผมอย่างเงี้ยซื้อ 911 มาแล้วซื้อ extended warranty ไปอีก 6 ปี 5 ปี 6 ปีเลยไม่รู้ตอนเขาขายอ่ะรถเขาเหลือวันใช้ไปแล้วนะ 3-4 ปีนะ เหลือวารันตีอีก2 ปีหรือ 3 ปีอะไรก็ไม่รู้ว่าแม่งวางขาย 4 ชั่วโมง ไปเลย ไปเลยแล้วคือไม่ได้ขายถูกขายแพงเลยนะแต่ความเร็วความลิควิด ใช่ ของ ใช่ ของมันอ่ะ ก็มันก็อย่างน้อยก็มีที่ซ่อมแน่นอนแล้วก็ซ่อมคือมันก็ซ่อมแบบระบบของศูนย์น่ะแต่ว่าพี่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเวลารถที่มันเป็นรถศูนย์ก็คือพวกรีคอร์นี่แหละเพราะ อืม 100%มันต้องมีแน่ๆนิดๆหน่อยๆบางทีแค่แบบนิดเดียวอ่ะเขาก็เปลี่ยนให้มันก็จบ แล้วคือเขามีอะไหล่เลยไง ใช่ มันไม่น่ารำคาญมันไม่ต้องมานะซ่อมได้พี่เดี๋ยวรออะไรก่อน 3 เดือน เออ มัน โอเค ไม่ใช่เรื่องอ่า ไปลองแล้วนี่เมื่อกี้ชอบไหมเฮ้ยแต่เสียงดีนะ มา รึด งั้นอ่ะ